สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็ยังอยู่ที่ประเทศมาเลเซียครับวันที่3แพลนวันนี้จะไปที่เมืองมาลากานะถ้าดูจากใน Google เวลาเราเปิดไปมาลากาจะอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะระยะทางประมาณ154 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ผมกำลังเดินไปที่LRT บันดาตาเสียสลังตันนะครับเขาจะมีเหมือนสนามบินเลยนะทุกคนคือดีมากเลยDuduk tak ramai. Jadi kalau nak pergi Melaka Boleh je, boleh. Okay. 20 pun boleh Okay. 20. Ni. Counter 20ทุกคนตอนนี้ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะราคาก็อยู่ประมาณ12 เหรียญเข้าไปมาลากาก็ง่ายๆแค่ไปแจ้งที่เคาน์เตอร์เนาะก็เขาก็จะให้ตั๋วใบนี้มาซึ่งสะดวกมากตอนนี้เหมือนสนามบินอันนี้เป็นครั้งแรกของเราเนาะที่ว่ามาที่สถานีขนส่งแห่งนี้ก็ดูดีอ่ะตอนนี้เรากำลังจะไปที่เกตเลข4นะฮะเพราะว่ารถจะออกตอนเที่ยงครึ่งตอนนี้ก็ถึงแล้วนะก็ใช้เวลาไปประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนาะอันนี้จะเป็นเครื่องเล่นเนาะเครื่องเล่นแล้วชื่อว่าเมอร์นาราตามเมงซารีเป็นเครื่องเล่นแบบกลมๆแล้วก็เราสามารถอยู่บนนั้นแล้วก็มันก็จะขึ้นแล้วก็มันจะลงตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปมหาชนเลยนะคือใครมาที่มาลากาก็ต้องแวะมาถ่ายรูปที่นี่เนาะนี่ก็เป็นวิวรอบๆนะฮะบรรยากาศดีนะตอนนี้แดดอ่อนๆแล้วก็คนก็ไม่ค่อยเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ด้วยฟิลแบบเวนิสประเทศอิตาลีประมาณนี้นะครับถ้าตอนเย็นๆมากินข้าวอะไรแบบนี้ดูพระอาทิตย์ตกน่าจะตกตรงนี้เนาะคงจะแบบโรแมนติกน่าดูเลยอะWorld Heritage ด้วยนะทุกคน Welcome to Malacca World Heritage City นะแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่จองเกอร์วอล์กนะครับซึ่งที่นี่ก็จะเป็นถนนคนเดิน Would you like to check something in Family Mart ดู Family Mart บ้านเขาโอ้12 เหรียญเลยผมแพงมากเลยอ่ะนมโปรตีนเมื่อวานที่เราซื้อไม่ได้ดูราคานี่ชินคัพนูเดิล 4.9 แพงมากก็หลังจากที่ฝนตกนะฮะเราก็เลยกลับไปโรงแรมอาบน้ำก่อนแล้วก็รอให้ฝนหยุดแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วเราก็เลยมาเดินอีกรอบหนึ่งดูซิว่ากลางคืนจะมีอะไรบ้างนะฮะเพราะจากที่เราดูในรูปเนี่ยกลางคืนนี่คือแบบสวยนะ
มีแบบถนนคนเดินแล้วก็คนเยอะ แล้วก็มีแสงไฟนู่นนี่นั่นให้ดู เดี๋ยวเราไปลองดูด้วยกันนะฮะว่ามันจะมีอะไรบ้างคือ Alah, RM25 je kucing. Nak pergi minum bir ke, Mama Sita pun boleh dengan orang karaoke. Kalau nak enjoy lah. Saya tanya dia dulu. Saya tanya. Okay, terima kasih. So they have only Friday, Saturday, Sunday. So what that way? You gonna walk that way? You can go by river. This Okay. place. And back. ตะกี้เราก็ลองถามพี่คนนี้ดูเนาะ แล้วเขาบอกว่าตลาดจะเปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ จะไม่เปิด วันนี้ถ้าวันธรรมดาปกติจะไม่เปิด เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ต้องเปลี่ยนแผนเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเก็บรูปต่ออาจจะไม่ได้ถ่ายรูปอะไรมากนะเพราะว่า ไม่ใช่ถ่ายรูปดิเราไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอเนาะเพราะว่าเราจะถ่ายรูปเพราะว่าคิดว่าโกโปรกลางคืนน่าจะไม่ดีเท่าไหร่เดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะวันนี้เราก็เลยเปลี่ยนแผนมาเดินริมแม่น้ำก่อนนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์จำไว้นะทุกคนถ้าจะมามาลากาต้องศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้ามาแบบวันปกติคือจะไม่มีตลาด